ก็เป็นบ่อน้ำตกเดี๋ยวเราจะเอาหินมาวางนะครับรูไม้ไผ่นะครับอันนู้นก็จะอีกอันหนึ่งอันนู้นอาจจะบูดๆเบี้ยวๆหน่อยอันนี้ก็จะสวยหน่อยนิดนึงครับผมเดี๋ยวดูติดตามกันต่อไปหนักต้องใช้รถซุกเดี๋ยวติดตามกันนะครับผมว่าน้ำตกของคุณนนท์จะเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบาย